เปิดวัดได้อาทิตย์เดียวนะ2 วัน ต้องปิดแต่บอกไว้ก่อนแล้วนะว่าถ้าทางราชการเขาปรับมาตรการเราก็ต้องปรับตามไปดื้ออยู่ไม่ได้หรอกไม่ร่วมมือสู้โควิดนะมันไม่ได้ต่างกับการทำสงครามจะทำสงครามก็ต้องพร้อมเพรียงกันร่วมใจกันอยุธยาแตกต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำพวกหนึ่งอยากรบพวกหนึ่งอยากหนีพวกหนึ่งอะไรเงี้ยเลี่ยงไปเลี่ยงมาไม่พร้อมเพรียงคราวนี้ก็เหมือนกันมันเมืองหลวงเราถูกยึดนะตอนนี้เชื้อโรคเข้ามายึดไว้เราต้องกู้คืนให้ได้เราต้องช่วยกันที่หลวงพ่อต้องเลิกให้มาฟังในนี้ทีมงานส่วนใหญ่นะทีมงานที่จัดให้จองให้มาเช็คคนที่จะเข้าศาลาอะไรทีมงานส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพนะมาก็ไม่สะดวกแล้วชลบุรีสีแดงไม่เข้มเท่ากรุงเทพแต่ก็มาตรการที่สบคเขากำหนดนะก็คือต้องระวังคนจากพื้นที่สีแดงเข้มๆเวลาจะเข้ามาเขาต้องระวังนี่ถ้าเราจะมาจากกรุงเทพแล้วทางนี้เขาต้องระวังมากอย่ามาเลยเป็นภาระกับทางเจ้าหน้าที่ทางชลบุรีเขาด้วยธรรมะนะที่จริงอยู่กับตัวเราเองเรียนที่ตัวเราเองเนี่ยยุคนี้ยังได้เปรียบรุ่นที่หลวงพ่อเรียนรุ่นที่หลวงพ่อเรียนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตหรอกไปหาครูบาอาจารย์ยากอยู่ไกลไปหาแล้วบางทีก็ไม่เจอท่านไปเที่ยวละที่อื่นบางทีท่านอยู่วัดแต่ท่านอาพาธอะไรไม่ได้เจอยุคนี้ง่ายนะเปิดอินเทอร์เน็ตดูก็มีละมีกระทั่งไลฟ์สดอะไรเนี่ยยุคหลวงพ่อนะก็ต้องคอยสอนตัวเองนะว่าธรรมะไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์ธรรมะอยู่ที่ตัวเราเองคือที่กายที่ใจนี่แหละเงินเรียนรู้ลงในกายเรียนรู้ลงในใจนานๆมีโอกาสเจอครูบาอาจารย์ค่อยส่งกันบ้านทิ้งหลวงพ่อเรียนกับครูบาอาจารย์หลาย10 องค์นะแต่หลวงพ่อส่งกันบ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกับครูบาอาจารย์6 องค์ส่งทั้งหมด7 ครั้งประมาณนั้นไม่มากส่วนใหญ่ที่ไปส่งกันบ้านจะไปบอกท่านว่าท่านสอนให้ปฏิบัติอย่างนี้ผมได้ปฏิบัติตามแล้วมีผลเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันถูกหรือมันผิดในใจเราก็คิดว่ามันถูกนะเราสังเกตตัวเองเอามันลดละกิเลสได้นี่พอถามท่านว่ามันถูกไหมถ้าถูกแล้วทำยังไงจะพัฒนามากกว่านี้ถ้ามันผิดก็ขอความกรุณาช่วยแนะนำด้วยมันผิดตรงไหนทั้งที่มั่นใจว่าถูกนะก็ต้องถามกันไว้ก่อนมันผิดเปล่าเนี่ยไปถามครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ถามแค่นี้ไอ้ที่ถามอะไรแปลกๆอะไรเนี่ยนะมีอยู่7 ครั้งเท่านั้นบางทีภาวนาจิตมันหลับตลอดเลยร่างกายก็หลับจิตก็หลับนะทำไงก็ไม่ตื่นนั่งสมาธิก็นั่งหลับเดินจงกรมก็เดินหลับอะไรอย่างเงี้ย
ถามหลวงปู่สิมว่าผมภาวนาไม่รู้เป็นไงผมช่วยตัวเองไม่ได้แล้วแก้ไขไม่ได้นะภาวนาแล้วหลับอะไรเงี้ยท่านก็ตอบบอกว่าอย่าสงสัยเลยผู้รู้จะสงสัยอะไรปฏิบัติไปเถอะเราจะได้ของดีในพรรษานี้นะแล้วท่านบอกว่าอย่าสงสัยหลวงพ่อก็ไม่สงสัยเลิกสงสัยเลยมันจะหลับก็เรื่องของมันแล้วงั้นแต่ก่อนเนี้ยไม่ได้มีโอกาสมากเท่าพวกเรานะในการที่จะเรียนธรรมะจากครูบาอาจารย์ต้องอดทนนะทำตั้งหลายเดือนนะกว่าจะได้เจอครูบาอาจารย์สักครั้งหนึ่งอาศัยโยนิโสมนสิการสังเกตตัวเองไปเราที่เราภาวนาอยู่เนี้ยอกุศลมันลดลงไหมกุศลมันเจริญขึ้นไหมดูตรงนี้แหละ ไม่ต้องดูอะไรวุ่นวายมากมายจะเข้าฌานได้ไหมอะไรไม่สำคัญหรอกเนี่ยสังเกตตัวเองไปทำแล้วกุศลเจริญขึ้นไหมอกุศลลดลงไหมฝึกไปมีสติไปธรรมะที่หลวงพ่อให้ความสำคัญมากเลยนะที่ตัวเองปฏิบัติเนี่ยเรื่องศีลนะต้องรักษาอยู่แล้วล่ะนะการทำในรูปแบบทำทุกวันนั่นเป็นเรื่องปกติสิ่งสำคัญมากเลยที่หลวงพ่อฝึกตัวเองคืออินทรียสังวรอินทรียสังวรสำรวมอินทรีย์นี่คือตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงนี้สำคัญมากนะอินทรียสังวรเนี่ยตอนนั้นภาวนาเราก็แค่กลัวว่าจิตจะไหลไปแล้วเกิดกิเลสต้องคอยสำรวมระวังดูแลจิตใจตัวเองอยู่แล้วพบว่าจิตมันไหลไปได้6 ทางทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่พอมันไหลไปแล้วกระทบอารมณ์แล้วมันเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วแล้วก็ต่อท้ายด้วยเกิดยินดีเกิดยินร้ายขึ้นมาบางทีก็ยินดียินร้ายต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะบางทีก็ยินดียินร้ายเข้ามาที่ใจนะพอใจในอารมณ์อันนี้ไม่พอใจอารมณ์อันนี้ได้เฝ้ารู้เฝ้าดูเฝ้าสังเกตไปตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์จิตมันสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างโลภโกรธหลงบ้างยินดีบ้างยินร้ายบ้างหัดสังเกตจนมันอัตโนมัติจิตไหลไปไม่ได้ห้ามหลวงปู่ดูลบอกธรรมชาติของจิตย่อมส่งออกนอกมีตานะมันไปดูรูปเนี่ยก็จิตต้องไปดูมีจิตเกิดที่ตาถึงจะเห็นรูปมีจิตเกิดที่หูถึงเห็นรูปเนี่ยนี่จิตมันออกไปข้างนอกทางนั้นแหละแต่อาศัยอินทรียสังวรตาเห็นรูปแล้วจิตยินดียินร้ายรู้ทันเข้าไปเกิดกุศลอกุศลเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดยินดียินร้ายรู้ทันไปเรื่อยทีแรกดูยินดียินร้ายไม่ออกเราก็เห็นตอนนี้จิตมันสุขตอนนี้จิตมันทุกข์ตอนนี้จิตเฉยเฝ้ารู้ไปตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปตามธรรมชาติกระทบแล้วเราก็ไม่บังคับจิตให้นิ่งๆให้จิตทำงานไปตามธรรมชาติมันก็ปรุงสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างชั่วบ้างเนี่ยแรกๆก็เห็นอย่างนี้พอชำนิชำนาญในการปฏิบัติขึ้นมันก็จะเห็นว่ามันกระทบอารมณ์แล้วมันไม่ได้แค่ยินดีไม่ได้แค่สุขทุกข์นะไม่ได้แค่เป็นกุศลอกุศลเฉยๆหรอกมันมักจะตามหลังด้วยความยินดียินร้ายเสมออย่างกระทบรูปที่พอใจนะมีความสุขเกิดขึ้นนะราคะก็มักจะเกิดขึ้น
แล้วจิตก็ตามด้วยความยินดีพอใจพอใจในรูปอย่างนี้พอใจในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสอย่างนี้เนี่ยมันลงมาที่จิตยินดียินร้ายนะแรกๆยังมาไม่ถึงยินดียินร้ายเราเห็นแค่จิตสุขจิตทุกข์จิตเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เราเห็นจิตโลภจิตไม่โลภจิตโกรธจิตไม่โกรธจิตหลงจิตไม่หลงจิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่เสื่องซึมอะไรเงี้ยเห็นตรงนี้ก่อนชำนิชำนาญต่อไปเราเห็นนะเวลาความสุขเกิดราคะก็มักจะแทรกจิตนี่ก็ยินดีพอใจชอบนะเกิดยินดีพอใจเห็นรูปไม่พอใจเห็นรูปที่ไม่ถูกใจโทสะก็แทรกนะไม่มีความสุขโทสะก็แทรกจิตเราก็ยินร้ายไม่ชอบเลยอยากให้มันหมดไปสิ้นไปเร็วๆเนี่ยอาศัยอินทรีย์สังวรนะตาหูจมูกลิ้นกายใจจะกระทบอารมณ์ให้กระทบไปแต่เรามีสติคอยสังเกตจิตใจตัวเองเรื่อยๆไปนี่หลวงพ่อเริ่มฝึกมาแบบนี้นะเริ่มมาด้วยเนี่ยรักษาศีลห้าทำในรูปแบบทุกวันให้จิตมีแรงแล้วก็ในชีวิตจริงนะในชีวิตประจำวันนะหลวงพ่อฝึกอะไรอินทรีย์สังวรนะฝึกอินทรีย์สังวรงั้นเราไม่หนีการกระทบอารมณ์กระทบได้แต่กระทบแล้วอ่านใจให้ออกอินทรีย์สังวรเนี่ยถ้าเราทำให้มากเจริญให้มากเนี่ยสิ่งที่จะตามมานะคือสุจริต3ข้อจะเกิดขึ้นสุจริต3ข้อจริงก็คือกุศลกรรมบท10ประการนั่นเองมันเริ่มจากอะไรเริ่มจากมโนสุจริตนะในตำราชอบเขียนกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตนี่หลวงพ่อภาวนาเราทำอินทรีย์สังวรเนี่ยเราเห็นนะเรามีสติดูแลจิตใจอยู่นะจิตใจมันสุจริตก่อนเลยมโนสุจริตเนี่ยมันมีองค์ประกอบ3อย่างนะคือมันเป็นจิตใจที่ไม่ประกอบด้วยความโลภความโกรธความหลงงั้นเรามีสติอยู่เนี่ยแล้วจิตใจเรามีราคะขึ้นมาเรารู้ทันนะแล้วเป็นกลางกับมันไม่เกลียดมันนะถ้าเกลียดมันกลายเป็นโทสะทันทีเลยเรารู้ทันเฉยๆนี่การที่เราคอยรู้ทันจิตใจนะอกุศลที่มีอยู่มันจะดับอกุศลใหม่มันจะไม่เกิดในขณะนั้นกุศลได้เกิดแล้วงั้นเรามีสติคุ้มครองรักษาจิตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เรามีสติคุ้มครองรักษาจิตไปจิตยินดียินร้ายเรารู้ทันนะเกิดกุศลอกุศลเรารู้ทันไปกิเลสมันจะครอบงำจิตไม่ได้มโนของเราก็จะเป็นมโนสุจริตนะเป็นความสุจริตของใจจิตใจที่สุจริตคือจิตใจที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจของความโลภความโกรธความหลงเนี่ยจิตใจดวงนี้เราได้มาจากการฝึกอินทรีย์สังวรให้ชำนิชำนาญพอจิตใจเราไม่ตกอยู่ใต้ความโลภความโกรธความหลงนะวจีมันก็สุจริตเองแหละเราไม่พูดเท็จเราไม่พูดส่อเสียดเราไม่พูดคำหยาบเราไม่พูดเพ้อเจ้อเพราะคนพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อได้เพราะกิเลสครอบงำจิตไม่มีมโนสุจริตนะแต่เป็นมโนทุจริตนะมันก็เลยพูดชั่วได้เรานึกว่าไม่สำคัญที่จริงสำคัญมากนะปล่อยให้พูดชั่วนะอย่างพูดกันแน่กันแหนนะพูดกระตุ้นให้เขาตีกันอะไรเงี้ยพูดยั่วกิเลสคนอื่นอะไรเงี้ยนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยอกุศลมันต้องมีผลแน่นอนเราไปเขียนเราไปพูดเราไปโพสต์อะไรที่ทำกิเลส
ของคนอื่นที่ยังไม่เกิดให้เกิดนะทำกิเลสของคนอื่นที่เกิดแล้วให้แรงขึ้นนะนั่นก็อยู่ในกลุ่มของวจีทุจริตทั้งหมดแหละแต่มันพูดโดยใช้สัญลักษณ์อย่างอื่นเช่นใช้รูปหัวแม่มือใช้รูปหัวใจรูปโน้นรูปนี้อะไรหลอกๆไปเรื่อยๆนะก็คือคำพูดแต่พูดด้วยสัญลักษณ์ภาษาที่เราพูดนี่ก็คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันตกลงกันมาว่าออกเสียงอย่างนี้ความหมายอย่างนี้อะไรเงี้ยเป็นสัญลักษณ์เข้าใจร่วมกันการเขียนด้วยตัวหนังสือก็คือคำพูดอย่างหนึ่งเหมือนกันถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองคิดออกไปนะทำให้คนอื่นเขามีกิเลสอกุศลมันมีแน่นอนนะจิตเราจะต้องเศร้าหมองแน่นอนเลยเพราะพอเราทำอะไรที่คนอื่นเป็นอกุศลเยอะๆนะในบ้านในเมืองเต็มไปด้วยจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยมันกระทบมาถึงเราแน่นอนเราก็ภาวนาลำบากจิตใจเราฟุ้งซ่านจิตใจเราวอกแวกไม่สงบมีผลทั้งสิ้นนี่ถ้าเรามีอินทรีย์สังวรสมมตินะเราไปเปิดเน็ตพอดีเจอพอดีนะเจอนายกมาพูดนะจ้าอะไรเงี้ยนะเราพอใจนะเราพอใจนะเรารู้ทันนะหรือมาพูดนะจ้าเราไม่พอใจเรารู้ทันนะเราไม่ต้องส่งทอดความรู้สึกของตัวเองออกไปไหนหรอกนะอ่านใจตัวเองให้ออกอย่าตกเป็นทาสของกิเลสนะไม่งั้นเราจะเกิดไม่พอใจเราก็จะไปเขียนด่านะกระตุ้นให้คนอื่นมีโทสะตามเราไปด้วยโทสะของเราก็จะยิ่งแรงขึ้นนะแล้วมานะอัตตาเนี่ยกูเก่งกูล่อลวงคนให้ตามกูได้เยอะแยะเลยนี่เป็นอกุศลทั้งสิ้นเลยที่ตามมาจิตใจเราจะเสียหายไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะกระทั่งการจะไปโพสต์หรือไปแสดงความรู้สึกอะไรทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องระมัดระวังนี่ถ้าเรามีสติคุ้มครองรักษาจิตอยู่มีอินทรียสังวรนี่คือมีสติคุ้มครองรักษาจิตอยู่นั่นแหละอกุศลครอบงำจิตไม่ได้นะเราก็มีมโนสุจริตคือใจเราเนี่ยไม่ถูกครอบงำด้วยราคะโทสะโมหะเรามีวจีสุจริตไม่พูดหรือไม่เขียนนะเรื่องโกหกนะเรื่องส่อเสียดยุให้เขาตีกันนะไม่พูดคำเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนะค่อยๆดูทุกวันนี้เต็มไปนะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มไปด้วยคำหยาบเต็มไปด้วยความเพ้อเจ้อเต็มด้วยการส่อเสียดเต็มด้วยเฟกนิวใช่ไหมข่าวเท็จเนี่ยถ้าวันๆเราหมกมุ่นอยู่กับของโกหกนะมุสาวาททางอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ยจิตใจเราจะดีเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นห่างๆมันหน่อยนะอย่าสนใจมันมากสนใจกิเลสตัวเองดีกว่าสนใจว่าใครไปทำอะไรนะดูตัวเองให้ดีไม่งั้นจิตใจเราจะหาความสงบสุขไม่ได้ไม่มีทางพัฒนาต่อไปหรอกนี่เวลามีมโนสุจริตนะมีวจีสุจริตเนี่ยกายเราก็สุจริตการกระทำของเรานะก็เรียกสุจริตไม่ทำบาปอกุศลด้วยร่างกายนะเช่นไม่ไปทำร้ายคนอื่นสัตว์อื่นนะไม่ไปลักขโมยเขาไม่ประพฤติผิดในกามอะไรนะนี่เป็นเรื่องของกายสุจริตการสุจริตนั่นก็คือศีลเรามีศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะวจีสุจริตคือมีศีลข้อสี่มโนสุจริตเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจจิตใจที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยเราก็จะมีกุศล10ข้อนะกุศลกรรมบท10อย่างถ้ากุศลเราเต็มไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พัฒนาหรอกถ้ากุศลเราว่าแหว่งนะไม่พัฒนาหรอกนี่กุศลกรรมบท10ข้อสุจริต3ข้อเนี่ยแล้วแต่จะเรียกอันเดียวกันแล้วมันอาศัยอินทรียสังวรทำให้เกิดขึ้นนี่พอกายวาจาใจของเราสุจริตนะ
ท่านบอกว่าถ้าฝึกสุจริตสามให้มากให้เจริญจะทำให้สติปัฏฐานสี่เจริญจะทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เพราะฉะนั้นอย่างจะเจริญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์แล้วนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตทั้งวันแกว่งขึ้นแกว่งลงตลอดจิตนะกุศลเกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยอย่ามาคุยเลยเรื่องจะทำสติปัฏฐานให้บริบูรณ์แค่รักษาศีลให้รอดอย่างละยากเลยนะเนี่ยเราอย่าเห็นเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นจะผิดกฎหมายสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายผิดศีลได้นะสิ่งที่ไม่ผิดศีลบางทีผิดธรรมได้นะนี่ถ้าเราจะภาวนาเอามรรคผลนิพพานเอาธรรมะเนี่ยก็ต้องสำรวมระวังไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดศีลคือรักษาศีลนะมีกายสุจริตมีวจีสุจริตไม่ให้ผิดธรรมต้องมีมโนสุจริตใจเราไม่ถูกโลภโกรธหลงครอบงำนี่การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจะสมบูรณ์พระพุทธเจ้าท่านพูดนะไม่ใช่หลวงพ่อสอนท่านบอกถ้าเราทำอินทรียสังวรให้มากเจริญให้มากเนี่ยจะทำให้สุจริตสามสมบูรณ์ถ้าเราเจริญสุจริตสามให้มากเจริญให้มากนะจะทำให้สติปัฏฐานสี่นะบริบูรณ์ขึ้นมางั้นต้องรักษานะคือตัวศีลต้องรักษาจิตรักษาใจเราไว้แล้วก็มาฝึกเจริญสติปัฏฐานการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยต้องฝึกแยกขันธ์ให้ได้ก่อนนะฝึกค่อยๆแยกขันธ์ไปเราจะเห็นว่าอย่างเราฝึกดูกายเนี่ยเราเห็นร่างกายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนรู้นะเนี่ยจิตกับกายแยกออกจากกันเราเห็นเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจิตเป็นคนรู้นะจิตกับเวทนาก็แยกออกจากกันเวทนาเกิดได้สองที่เวทนาเกิดที่กายกับเวทนาเกิดที่ใจหรือสังขารเช่นความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นเราก็เห็นโลภโกรธหลงไม่ใช่จิตอยู่อีกส่วนหนึ่งเป็นคนรู้โลภโกรธหลงเนี่ยเราแยกขันธ์ไปการที่เราแยกขันธ์ไปเรื่อยๆนะต่อไปขันธ์แต่ละขันธ์มันก็จะแยกตัวออกจากกันเราจะเห็นรูปก็ส่วนรูปเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายหรือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆทางใจนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะสัญญาความจำได้หมายรู้เป็นอีกส่วนหนึ่งสังขารความปรุงดีปรุงชั่วเป็นอีกส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้อารมณ์นะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ยังพบจิตประหลาดอีกตัวหนึ่งอย่างจิตเราไปเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็หลงไปคิดทางใจนะมันมีจิตชั้นสูงอีกตัวนึงจิตผู้รู้จิตผู้รู้เราจะเห็นว่าจิตผู้หลงผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้ดูผู้ฟังผู้ลิ้มรสผู้ดมกลิ่นผู้รู้สัมผัสทางกายนะก็เป็นคนละอันกับจิตผู้รู้พอเรามีจิตผู้รู้ได้เราจะเห็นนะจิตมันจะแยกเป็นส่วนๆไปจิตที่ดูเกิดแล้วดับนะจิตที่ดูไม่ใช่จิตผู้รู้จิตที่ฟังเกิดแล้วก็ดับจิตที่ฟังไม่ใช่จิตผู้รู้นะจิตที่ดมกลิ่นลิ้มรสกระทบอารมณ์ทางกายกระทบสัมผัสทางกายนะก็เป็นอีกส่วนแต่ละส่วนนะเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตผู้รู้อีกนะเพราะฉะนั้นตัวจิตเองนะก็เกิดดับประเดี๋ยวก็เป็นจิตที่ไปดูรูปประเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้อันนี้สำหรับนักปฏิบัตินะเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้ไปดูรูปเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตฟังเสียงแล้วก็เป็นจิตผู้รู้เนี่ยมันจะมีตัวรู้สลับขึ้นมาพอเรามีสติรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือเคลื่อนไปคิดทางใจนะจิตที่ไปเกิดดับไปเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็จะดับมันเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแทนจิตผู้รู้มันคล้ายๆเป็นฐานที่มั่นของเรานะว่าเราเสียฐานที่มั่นเนี้ยจิตก็ไปทางตาเสียฐานที่มั่นจิตก็ไปทางหูนะแต่เราไม่ต้องรักษาตัวผู้รู้ไว้
เพราะการที่เราจะต้องเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสอะไรนะเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องทำนะจะมาอยู่กับจิตผู้รู้อย่างเดียวแล้วขับรถไปเนี่ยตายคาที่เลยนะตายไปด้วยโมหะความโง่นะตายไปด้วยความโง่ความหลงจิตนั้นมันเกิดดับอยู่ทางทวารทั้งหกไม่ต้องไปห้ามมันแต่ให้รู้ทันมันทันทีที่รู้ทันว่าจิตหลงไปดูแล้วจิตหลงไปดูจะดับเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาแทนเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแทนพอจิตมันหลงไปฟังเรามีสติรู้ทันว่าจิตหลงไปฟังจิตหลงไปฟังมันดับมันก็เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแทนเนี่ยจิตเราจะเห็นจิตเกิดดับนะถ้าฝึกมาไม่เข้ามาไม่ถึงจิตถึงใจนะจะไม่สามารถเห็นว่าจิตเกิดดับได้อย่างมากก็จะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เรานะสุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่เรานี่จะเห็นได้แค่นี้แต่ไม่สามารถเห็นว่าจิตไม่ใช่เราได้ถ้าไม่สามารถเห็นว่าจิตไม่ใช่เรานะจะบรรลุมรรคผลไม่ได้หรอกเพราะบรรลุมรรคผลเนี่ยต้องเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเห็นทั้งหมดเนี้ยทั้งอายตนะภายในภายนอกนะมันไม่ใช่เรานะตัวที่เห็นยากที่สุดคือใจนี่เองการที่เห็นว่าจิตใจไม่ใช่เราเนี่ยนะต้องฝึกเยอะเลยเราเห็นว่าเดี๋ยวจิตผู้รู้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปกลายเป็นจิตผู้คิดจิตผู้คิดเกิดแล้วก็ดับไปกลายเป็นจิตผู้เพ่งจิตผู้เพ่งเกิดแล้วก็ดับไปมาเป็นผู้รู้อีกนะผู้รู้ดับไปเป็นจิตผู้ดูเนี่ยเราจะเห็นจิตมันเกิดดับสลับกันไปอย่างนี้แล้ววันหนึ่งจะรู้นะจิตเองก็ไม่เที่ยงจิตก็เป็นทุกข์จิตก็เป็นอนัตตาจิตจะไปเกิดที่ตาสั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้จิตจะไปเกิดที่หูสั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้จิตจะไปทำงานทางใจก็สั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้ทดลองดูง่ายๆเลยนะจริงไหมเราลองตั้งใจให้เด็ดเดียวนะเราจะต้องเห็นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งข้างหน้าเราเนี้ยเห็นให้เด็ดเดี่ยวลงไปนะเห็นให้ได้ตลอดเวลานะอย่าให้มันเลือนหายไปลองดูซิทำได้ไหมดูอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งดูนิ้วของเราเองนี้ก็ได้นะดูให้เห็นชัดตลอดเวลาทำได้ไหมลองดูเราจะเห็นว่าเราบังคับจิตให้รู้รูปตลอดเวลาไม่ได้นะจิตที่รู้รูปเนี่ยอยู่แวบเดียวนะมันก็จะนิ้วมือนี้จะเบลอๆแล้วเลือนลางๆไปแล้วเหลือแต่ความจำนิ้วมือนี้นะตัวที่เห็นนิ้วมือจริงๆตัวจิตที่ไปดูรูปจริงไม่มีละแวบเดียวเท่านั้นเองงั้นเราจะสั่งจิตนะให้รู้รูปตลอดเวลาก็ไม่ได้สั่งจิตให้สุขตลอดเวลาก็ไม่ได้สั่งจิตไม่ให้ทุกข์ตลอดเวลาก็ไม่ได้สั่งจิตให้ดีตลอดเวลาไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้นะสั่งให้เห็นรูปอย่างเดียวหรือสั่งไม่ให้เห็นรูปก็ทำไม่ได้สั่งไม่ให้สั่งให้ได้ยินเสียงอย่างเดียวนะหรือสั่งว่าอย่าได้ยินเสียงก็สั่งไม่ได้นะอย่างเสียงที่เราไม่อยากได้ยินบางทีได้ยินชัดเลยนะอย่างคนแก่นะบางทีบางคนหลวงพ่อเคยเจอนะใครก็พูดอะไรก็ร้องฮะนะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะแต่พอลูกหลานนินทานะได้ยินชัดเลยนะเนี่ยจิตเป็นอนัตตามันสั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้เนี่ยพอเราทำอย่างนี้เรียกว่าเราเจริญสติปัฏฐานนะอยู่เรื่อยๆมีจิตตั้งมั่นขึ้นมาแต่อันนี้เราต้องมีสุจริตก่อนนะมีศีลแล้วก็จิตใจไม่ถูกโลภะโทสะโมหะครอบงำเนี่ยแล้วเรามันเจริญสติปัฏฐานนี่มันถึงจะทำได้ดีนะฝึกให้จิตตั้งมั่นถ้าจิตถูกโลภะโทสะโมหะลากเข้าไปจิตก็ไม่ตั้งมั่นก็เท่านั้นเองนะพอจิตมันไม่มีราคะโทสะโมหะมาครอบงำนะมันก็ตั้งมั่นอัตโนมัติขึ้นมานะอย่างจิตมันหลงไปคิดเนี่ยเรามีสติรู้ทันแล้วนะตัวหลงคิดมันก็ดับเห็นไหมกิเลสดับแล้วทันทีที่กิเลสดับนะความฟุ้งซ่านดับนะจิตก็ตั้งมั่นอัตโนมัติเลยนี่พอจิตมันตั้งมั่นแล้วเนี่ยฝึกชำนิชำนาญนะจิตตั้งมั่นเนืองๆแล้วก็เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวิญญาณเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คือเห็นจิตมันเกิดดับทางอายตนะทั้งหกนั่นแหละนี่ท่านสอนต่อไปนะบอกว่าเนี่ยท่านเริ่มใน
ถ้าอินทรีย์สังวรเราทำให้มากๆทำให้เจริญนะจะทำให้สุจริตสามบริบูรณ์สุจริตสามเนี่ยถ้าเราเจริญให้มากนะทำให้มากทำเนืองๆนะจะทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ได้แล้วสติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์เนี่ยนะจะทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์นะโพชฌงค์เจ็ดเป็นองค์ธรรมฝ่ายกุศลนะที่จะพาเราไปสู่มรรคผลนิพพานนะเป็นผลพลอยได้เป็นผลผลิตนะไม่ใช่ผลพลอยได้เป็นผลผลิตจากการเจริญสติปัฏฐานถ้าไม่ได้เจริญสติปัฏฐานโพชฌงค์ไม่เกิดหรอกนะมีสติก็เป็นสติธรรมดาไม่ใช่สติสัมโพชฌงค์โพชฌงค์นะเป็นองค์ธรรม ที่จะนำเราไปสู่การบรรลุมรรคผลนะเลยเรียกว่าโพชฌงค์เป็นองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้นะอย่างวิริยะเนี่ยนะวิริยะขยันภาวนาอะไรเงี้ยนะก็ยังไม่ถึงขั้นวิริยะสัมโพชฌงค์นะวิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ยผ่านการเจริญสติปัฏฐานอย่างเข้มงวดมาแล้วนะถ้ามันพัฒนาขึ้นมา เป็นตัวโพชฌงค์นะเป็นกุศลที่แก่กล้าขึ้นแล้วจะนำเราไปสู่การตรัสรู้งั้นเราเจริญสติปัฏฐานให้มากนะต่อไปสติมันจะพัฒนาไปเป็นสติสัมโพชฌงค์คือไม่ใช่มีสติเพื่อจะมีสติหรือมีสติเพื่อจะเป็นคนดีนะแต่เป็นมีสตินะเพื่อลดละกิเลสเพื่อเจริญกุศลนะเพื่อไปสู่มรรคผลนะมุ่งไปที่มรรคผลไม่ใช่เพื่อเป็นคนดีเพื่อจะไปสวรรค์เพื่อจะไปพรหมโลกมีสติปัฏฐานนี่แหละแล้วมีสติรู้กายรู้ใจไปเห็นกายเห็นใจมันทำงานไปตัวนี้เป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เรารู้กายรู้ใจไม่ใช่เพื่อเป็นคนดีไม่ใช่เพื่อความสุขความเจริญอะไรทั้งสิ้นแต่ทำไปนะเพื่อให้เห็นความจริงนะเห็นความจริงแล้วจิตจะคลายความยึดถือเกิดมรรคเกิดผลเพราะฉะนั้นที่เราภาวนานะเราเจริญสติปัฏฐานเนี่ยถ้ามันแก่กล้าขึ้นมามันจะทำไปเพื่อมรรคผลนิพพานไม่ใช่เพื่อจะอยู่กับโลกอย่างมีความสุขคนปฏิบัติอย่างมากนะส่วนใหญ่ชอบคิดแค่ว่าภาวนาแล้วจะได้ทุกข์น้อยๆทุกข์สั้นๆแค่นี้พอใจแล้วคนที่บุญบารมีมากพอไม่ได้พอใจแค่นี้ตราบใดที่ยังมีกิเลสก็ยังมีทุกข์ตราบใดยังมีทุกข์ก็ทนไม่ได้ต้องต่อสู้งั้นเจริญสติปัฏฐานไปเรื่อยๆนะสติสัมโพชฌงค์ก็เกิดธรรมวิจยะคือการวิจัยรูปธรรมนามธรรมนะมันก็เกิดขึ้นวิจัยให้เห็นความจริงมันเป็นไตรลักษณ์นะแล้วยิ่งรู้ยิ่งดูนะจิตมันยิ่งเข้มแข็งมันขยันรู้มันขยันดูอัตโนมัตินะตัวนั้นวิริยะสัมโพชฌงค์มันจะเกิดแล้วปีตินะปีติอันนี้มันอิ่มเอิบใจขึ้นมาที่ได้ลดละกิเลสนะปีติสัมโพชฌงค์เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานปัสสัทธิความสงบระงับก็เกิดขึ้นความสงบระงับทางกายทางวาจาทางใจมันเกิดขึ้นมาสมาธินะก็เกิดขึ้นมาจิตใจอยู่กันแล้วกับตัวเป็นสมาธิอัตโนมัติอุเบกขาเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาศัยการเจริญสติปัฏฐานให้มากนะทำให้มากทำให้เจริญนะที่ทำให้โพชฌงค์เจ็ดเจริญถ้าโพชฌงค์เจ็ดเจริญแล้วเนี่ยมรรคผลต้องเกิดก็เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมาที่เล่าให้พวกเราฟังวันนี้ไหมหลวงพ่อแจกแจงธรรมะเซตหนึ่งมันเป็นเซตเลยนะ
เริ่มจากอินทรียสังวรนะถ้าอินทรียสังวรดีสุจริตสามจะเกิดนะสุจริตสามดีการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจะสมบูรณ์ขึ้นมาการเจริญสติปัฏฐานที่สมบูรณ์จะทำให้โพชฌงค์เจ็ดสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยมรรคผลนิพพานก็จะปรากฏมรรคผลจะเกิดนิพพานจะปรากฏนี่เป็นเซตหนึ่งเลยนะพระพุทธเจ้าท่านสอนธรรมะเนี่ยบางทีท่านสอนไม่เป็นเซตนะไปสังเกตให้ดีแล้วเป็นเซตสำหรับการปฏิบัติทั้งนั้นแหละไม่เป็นเซตที่พูดเล่นๆหรอกนะไปสังเกตให้ดีกระทั่งการเรียงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นเซตนะจากของหยาบไปสู่ของที่ละเอียดเราเห็นของหยาบอะไรหยาบรูปนี่หยาบที่สุดเห็นพอผ่านตัวหยาบตัวแรกนะก็ไปของที่หยาบน้อยลงคือตัวเวทนานะแล้วก็ค่อยๆละเอียดไปสัญญาสังขารตัวที่ละเอียดที่สุดคือวิญญาณการที่จะรู้เท่าทันจิตที่เกิดดับทางอายตนะทั้งหกนะละเอียดงั้นธรรมะของท่านมันเป็นเซตนะถ้าเราไปดูให้ดีหรือบางทีท่านสอนเพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วนะเนี่ยธรรมะของท่านมันมีขั้นมีตอนนะเป็นเซตนะเซตอย่างนี้เซตอย่างนี้ถ้าไปดูให้ดีนะแล้วมันจะเป็นเรื่องของเหตุกับผลถ้าทำเหตุอย่างนี้จะมีผลอย่างนี้ทำเหตุอย่างนี้จะมีผลอย่างนี้ธรรมะทั้งหลายของพระพุทธเจ้ามีลักษณะอย่างนี้แล้วสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลนะที่ประณีตที่สุดนะก็คือปฏิจจสมุปบาทเพราะอวิชชามีอยู่สังขารจึงมีอยู่เพราะสังขารมีอยู่วิญญาณจึงมีอยู่เพราะวิญญาณมีอยู่นามรูปจึงมีอยู่นะเพราะนามรูปมีอยู่อายตนะจึงมีอยู่เพราะอายตนะมีอยู่ผัสสะจึงมีอยู่นะเพราะผัสสะมีอยู่เวทนาจึงมีอยู่เพราะเวทนามีอยู่นะตัณหาจึงมีอยู่เพราะตัณหามีอยู่อุปาทานจึงมีอยู่เพราะอุปาทานมีอยู่ภพจึงมีอยู่เพราะภพมีอยู่ชาติจึงมีอยู่เพราะชาติมีอยู่ทุกข์จึงมีอยู่นี่เป็นเซตนะเซตงั้นธรรมะของท่านไปดูให้ดีนะมันจะเป็นเรื่องเหตุกับผลเหตุกับผลแล้วบางทีก็เป็นเหตุกับผลที่สืบเนื่องกันไปนะเป็นขั้นสืบเนื่องกันไปเนี่ยเราค่อยๆภาวนานะเนี่ยเราก็เข้าใจหลวงพ่อเข้าใจทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยหลวงพ่อเข้าใจมาจากเริ่มต้นมาจากการฝึกจิตด้วยอินทรียสังวรนะสำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์ไม่ใช่มีตาไม่ดูมีหูไม่ฟังมีใจไม่คิดนะมีตาก็ดูแต่พอดูแล้วเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นมาเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วรู้ทันนะสุดท้ายละเอียดอีกนะเกิดชอบเกิดไม่ชอบละเอียดขึ้นไปอีกนะรู้ทันมันไปสุดท้ายไม่เห็นนะจิตนี้ไม่เที่ยงจิตนี้เป็นทุกข์จิตนี้เป็นอนัตตาเพราะอินทรียสังวรเนี่ยนะก็คือจิตเป็นการคุ้มครองดูแลจิตที่ไปเกิดดับทางอายตนะทั้งหกนั่นเองงั้นที่หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อดูจิตนะพอลงมือปฏิบัติเนี่ยหลวงพ่อตัดเข้ามาที่อินทรียสังวรเลยหลวงพ่อเคยถามหลวงปู่ดูลหลวงปู่ครับผมเที่ยวไปวัดโน้นวัดนี้ได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเทศคนไปวัดเยอะๆเราก็ไปเป็นหนึ่งในคนเป็นร้อยๆอะไรเงี้ยบอกผมได้ยินเลยท่านสอนพุทโธพิจารณากายผมจะต้องพิจารณากายไหมครับหลวงปู่สอนให้ดูจิตลูกเดียวหลวงปู่ท่านมองหลวงพ่อแบบสลดสังเวชนะมองแบบอนาถนะถามอะไรโง่ชิบเป๋งเลยท่านไม่ด่านะท่านสังเวชใจท่านก็บอกว่าที่เขาดูจิตนะเพื่อให้เห็นกายนะเพื่อที่เขาดูกายเพื่อให้เห็นจิตนะท่านว่าอย่างนี้นะเขาดูกายเพื่อให้เห็นจิตก็เมื่อเข้าถึงจิตแล้วเอาอะไรกับกายเป็นของทิ้งท่านว่าอย่างนี้
กลายเป็นของทิ้งเพราะฉะนั้นเวลาที่หลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อเลยไม่ได้ไปเริ่มจากพุทโธพิจารณากายเคยทำไหมเคยทำนะแต่จริตนิสัยมันไม่ชอบเราเป็นคนคิดมากเป็นพวกทิฏฐิจริตคิดมากให้ไปนั่งสมาธินะก็นั่งนะตอนเด็กๆก็ชอบนั่งอยู่เพราะว่าทำอะไรไม่เป็นนั่งสมาธิได้ยินเรื่องพิจารณากายก็ดูกายแล้วมันจืดชืดนะมันไม่ใช่จืดแบบใจหมดความยินดียินร้ายนะมันจืดชืดรู้สึกคับแคบหลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิตนะมันเหมือนปลาได้ออกสู่แม่น้ำแล้วว่ายน้ำได้เต็มที่เลยนะมันมีความสุขมันถนัดมันพอใจนี่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะไม่มีทางไหนว่าดีกว่าทางไหนหรอกแต่หลวงพ่อเนี่ยหลวงปู่ท่านให้ดูจิตไปเลยจริงๆหลวงพ่อเป็นพวกทิฏฐิจริตนั่นแหละสมัยนั้นยังไม่รู้จักตัวเองว่าเป็นพวกทิฏฐิจริตนะเป็นพวกต้องใช้เหตุใช้ผลนะต้องคิดมากนะอะไรๆก็ไม่เชื่อง่ายเป็นพวกพุทธิจริตด้วยนะไม่เชื่อนะไม่ใช่พวกศรัทธาจริตใครบอกอะไรก็เชื่อไม่เชื่อหรอกนะไม่เชื่ออะไรสักอย่างใครเขาว่าอะไรดีไม่เชื่อหรอกนี่เป็นพื้นฐานจิตใจหลวงพ่อเลยนะไม่เชื่ออะไรง่ายไปเห็นบางคนมันเชื่อไอ้โน่นก็เชื่อไอ้นี่ก็เชื่อใครเขาพูดอะไรก็เชื่อนะเห็นแล้วมันจะได้กินเหรองมงายนะนี่หลวงปู่สอนให้หลวงพ่อดูจิตใจนะท่านบอกดูกายก็เพื่อให้เห็นจิตนั่นแหละพอเข้ามาถึงจิตแล้วเอาอะไรกับกายกลายเป็นของทิ้งมันทิ้งจริงๆเวลาดูทำสมาธินะดูลงไปที่ผมเนี่ยผมมันจะหายไปเลยนะเห็นหนังศีรษะดูหนังศีรษะก็หายไปเห็นหัวกะโหลกดูไปอีกหัวกะโหลกก็หายดูลงมาทั้งตัวนะเนื้อหนังหายหมดเหลือแต่กระดูกดูกระดูกนะกระดูกก็ระเบิดเลยนะกลายเป็นก้อนกรวดเล็กๆกระจายดูลงไปอีกนะก้อนกรวดนั้นสลายตัวกลายเป็นคลื่นแสงไม่ใช่แสงตรงๆนะมันเป็นคลื่นแสงมันเป็นคลื่นนะแล้วหมดแล้วเหลือแต่จิตดวงเดียวนะเนี่ยหลวงพ่อเคยภาวนานะอย่างเงี้ยรู้สึกจืดให้ไปดูกายแล้วจืดพอหลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิตนะโอ้ยมันมากเลยมันมีอะไรที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยมันขยันดูทุกวันนะท่านไม่ต้องสั่งซ้ำว่าขยันดูนะไปดูบ่อยๆนะไม่เคยต้องสั่งนะอย่างพวกเราเนี่ยหลวงพ่อบางทีต้องเตือนเนืองๆนะเฮ้ยหลงมากไปแล้วรู้สึกตัวไว้นี่รู้สึกตัวคืออ่านกายอ่านใจให้ออกให้จิตใจนะอย่างน้อยก็อยู่กับกายนะประณีตลึกซึ้งเข้าไปก็อยู่เข้ามาถึงจิตนี่ต้องคอยสอนคอยเตือนอยู่เนี่ยที่เล่าให้ฟังนะเพื่อจะรู้ว่าความอัศจรรย์ของธรรมะของพระเจ้าเนี่ยมีขั้นมีตอนนะมีเหตุมีผลเป็นเรื่องเหตุผลทั้งนั้นเลยนะมีเหตุคืออินทรียสังวรที่ดีก็มีผลเป็นสุจริตสามมีสุจริตสามเป็นเหตุที่ดีนะว่ามีสติปัฏฐานที่สมบูรณ์นะเป็นผลทำสติปัฏฐานที่สมบูรณ์นั้นก็จะมีเป็นเหตุนะให้โพชฌงค์เจ็ดมันสมบูรณ์ขึ้นมาโพชฌงค์เจ็ดสมบูรณ์นะก็ทำให้มรรคผลเกิดขึ้นมานี่เป็นเหตุเป็นผลนะเป็นอีกเซตหนึ่งค่อยๆภาวนาไปนะเดี๋ยววันหนึ่งก็จะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกทุกวันนี้ก็มีคนเขียนจดหมายมาขอบคุณหลวงพ่อเนืองๆนะมาเรื่อยๆนะบอกว่าดู YouTube เนี่ยเขาไม่ใช่ขอบคุณแต่หลวงพ่อนะก็ขอบคุณมูลนิธิด้วยขอบคุณคนทำ YouTube คนทำซีดีคนถ่ายรูปถ่ายทำหนังทำอะไรพวกเนี้ยเขาอนุโมทนาด้วยทั้งหมดแล้วเขาได้ประโยชน์เขาอาศัยการศึกษาธรรมะจากสื่อไม่ได้เจอหลวงพ่อบางคนไม่มีโอกาสเลยอยู่เมืองนอกโอกาสจะเจอหลวงพ่อตัวเป็นๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะเขาอาศัยสื่อนะเขาเรียนแล้วเขาบอกเขาเข้าใจแล้วนะว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรเขาจะไม่งมงายต่อไปละไม่ต้องเชื่อคนอื่นละเขาเชื่อเหตุเชื่อผล
กฎแห่งกรรมก็เป็นเรื่องของเหตุของผลนะเห็นไหมเป็นเรื่องเหตุผลทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นพอภาวนาถูกต้องแล้วก็เป็นคนมีเหตุผลไอน์สไตน์ถึงบอกว่าศาสนาพุทธมันเข้าได้กับวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องการพิสูจน์เหตุผลนั่นแหละมันเข้ากันได้อยู่แต่เราก็ไม่ได้ไปสนใจว่าวิทยาศาสตร์จะว่ายังไงเราสนใจเรียนรู้ตัวเองนะแล้วเราพ้นทุกข์ได้วิทยาศาสตร์จะพ้นไม่พ้นเรื่องของเขาเราพ้นของเราได้นะแล้วมีโอกาสบอกคนไหนที่เขาพอจะรู้เรื่องเราก็บอกต่อไม่มีคนที่ควรจะรู้เราก็เฉยเสียนะเหมือนสมัยโบราณนะบางท่านตรัสรู้ขึ้นมานะแล้วท่านเห็นว่าไม่มีใครสมควรที่จะสอนท่านก็ไม่สอนท่านก็เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไปถ้าท่านเกิดในยุคที่มีคนที่ควรสอนท่านก็สอนสะสมบารมีมามากๆท่านก็มาเกิดในยุคที่คนที่มีอินทรีย์แก่กล้าบางส่วนนะท่านก็สอนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามท่านได้คนไหนอินทรีย์อ่อนท่านก็ให้สะสมมาไว้ต่อไปพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปพวกนี้ก็บรรลุได้คนที่เขาบรรลุมรรคผลในชีวิตนี้เขาไม่ได้ทำชาตินี้ชาติเดียวหรอกเขาทำมานานนักหนาแล้วเขาสะสมมาแล้วงั้นพวกเราถ้าไม่เริ่มสะสมวันนี้นะชาติต่อไปก็เหลวไหลหลวงปู่ดูลท่านบอกนะมีคนไปบอกท่านว่าเดี๋ยวไม่ต้องทำสมาธิไม่ต้องปฏิบัติวิปัสสนาอะไรหรอกทำบุญเยอะๆฟังเทศมหาชาติแล้วไปเกิดในยุคพระศรีอานพอเจอพระศรีอานนะฟังธรรมนิดเดียวบรรลุพระอรหันต์หลวงปู่ดูลท่านบอกใช้ไม่ได้เลยคนนี้นะเป็นประเภทที่ใช้ไม่ได้มันประมาทตั้งแต่เดี๋ยวนี้กว่าจะถึงยุคพระศรีอานนะมันสะสมความประมาทไปมากแล้วถึงพระศรีอานเจอนะท่านก็ไม่สอนไม่ไหวเพราะฉะนั้นทำอะไรมันต้องมีเหตุมีผลนะไม่ใช่คิดว่าทำบุญเยอะๆแล้วก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานง่ายๆทำบุญเยอะๆมันทำให้รวยทำทานเยอะๆมันทำให้รวยถือศีลเยอะๆมันทำให้หน้าตาดีบุคลิกดีเจริญปัญญาถึงทำให้เกิดมรรคผลมันต้องมีเหตุมีผลอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกนะเจริญปัญญาจะเจริญปัญญาได้ก็มีสติไว้เจริญสตินะมีอินทรีย์สังวรนี่แหละรักษาจิตของเราไปเรื่อยเดี๋ยวมรรคผลก็เกิดจนได้แหละถ้าทำในชาตินี้แล้วเต็มที่แล้วมันยังไม่ได้นะชาติต่อไปจะง่ายฟังนิดเดียวก็ง่ายเลยนะทำได้เลยหลายๆคนนะตอนเด็กๆมีอะไรให้ตกใจนะจิตผู้รู้ดีดผางออกมาเองเลยนะไม่เคยฟังธรรมะมาก่อนเลยในชีวิตเด็กๆนี่แหละแต่ว่าอาศัยของเก่าที่สะสมมาพอมีอารมณ์แรงๆมากระทบนะจิตผู้รู้มันดีดออกมาเลยนะตั้งเป็นผู้รู้ขึ้นมาเลยขันธ์แยกตัวออกไปทันทีเลยนี่เป็นผลที่ว่าเคยทำมาก่อนนะเพราะฉะนั้นเราก็สะสมเหตุของเราให้พอนะถ้าเหตุของเราพอเราก็จะได้ผลได้มรรคได้ผลในชีวิตนี้แหละถ้าเหตุยังไม่พอเราสะสมไว้ชาติหน้าไปทำอีกนิดหน่อยนะเราก็ได้ผลได้มรรคได้ผลขึ้นมานั้นต้องอดทนต้องทำตั้งแต่ตอนนี้อย่าเหลวไหลอย่าเหลวไหลอย่าให้ทุจริตสามันมาครอบใจเราวันนี้เอาเท่านี้แหละนะ